สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมมีโซลาร์เซลล์รุ่นใหญ่จาก Lumira มารีวิวชมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นรุ่น LSC-028 Ultra นะครับจะเป็นรุ่นความสว่าง100วัตต์แล้วก็ Protection Rate ที่ IP67 นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถที่จะรับโซลาร์เซลล์ได้แรงขึ้นนะครับเพราะว่าแผงเขาให้มาใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวแผงตัวนี้จะใหญ่ขึ้นอีกนะครับทั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหลอดเยอะขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็น308 LED นะครับอย่างที่เขาเขียนไว้ตรงนี้เข้าใจว่าคือ308หลอดนะครับแล้วก็สามารถออโต้ออนออฟได้แล้วก็โซลาร์เซลล์ชาร์จเจอร์ในตัวนะครับรวมถึงมีรีโมทในการคอนโทรลด้วยนะครับจุดสำคัญของเขาบอกว่าโซลาร์ไลท์4 Ultra Bright นั่นคือ4เท่านะครับตัวนี้ก็คล้ายๆเดิมเหมือนกับรุ่นก่อนที่ผมรีวิวไปแต่ว่าตัวนั้นจะรุ่นเล็กกว่านะครับตัวนี้จะรุ่นใหญ่100วัตต์นะครับการทำงานคิดว่าน่าจะเป็นคอนเซปต์เดียวกันคือทำงานแบบออโต้นะครับปกติรุ่นเล็กตัวนั้นที่ผมรีวิวไปก็สามารถที่จะทำงานได้เต็มคืนนะครับสามารถสว่างจนถึงเช้าเลยนะตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะคล้ายกันสำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเขานะครับฟังก์ชันหลักๆมาดูอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับพารามิเตอร์ที่เขาเขียนไว้ก็คือเป็นแสง Daylight นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้สูงสุด 50,000 ชั่วโมงนะครับอย่างที่เขาเขียนความสว่าง 1,000 ลูเมนนะครับส่วนสเปคอื่นๆก็ตามนี้นี่คือขนาดนะครับลองหยุดคลิปดูได้แบตเตอรี่ที่ให้มาจะเป็นแบตเตอรี่ 3.2 โวลต์ 15 แอมป์นะครับแล้วก็มีออโตเมติกโหมดรีโมทคอนโทรลอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยข้อมูลผู้นำเข้าก็คือบริษัท Palm Panda นะครับแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายบริษัท GMS Corporation นะครับเป็นสินค้าจีนนะแต่ว่านำเข้าโดยบริษัทไทยนะครับส่วนประกอบในกล่องก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ชิ้นใหญ่ๆนะครับก็คือชิ้นที่เป็นหลอดไฟตัวนี้305หลอดนะครับแล้วก็จะมีรีโมทจะมีแบตเตอรี่มาให้อยู่ในถุงแบบนี้แล้วก็มีน็อตกับพุกครบเลยนะครับส่วนถัดมาจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นแผงโมโนนะครับแผงโมโนที่เขาให้มาค่อนข้างใหญ่นะตัวนี้ก็เป็นขาที่เขายังไม่ได้ขันมาให้นะครับมีน็อตมาให้อยู่แล้วแล้วก็ฝั่งด้านหลังของแผงตัวนี้จะเขียนเอาไว้ว่าเป็นแผง6โวลต์15วัตต์นะครับแล้วก็กระแส 2.5 แอมป์โวลต์ 7.2 แอมป์แล้วก็ขนาดก็จะเป็น35เซนคูณ35เซนหนา17มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วเพราะว่าตัวนี้แบตเยอะกว่านะครับมาดูตัวโคมไฟนิดนึงครับโคมไฟค่อนข้างดูสวยหน้าตาสว่างสะอาดนะครับตัวนี้จะเป็นไฟโชว์แบตเตอรี่ 25% 50% 75% 100% ตัวนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับตัวนี้ก็จะมีเขียน Lumira 100 วัตต์ IP67ถือว่ากันน้ำได้ดีนะครับด้านหลังไม่ได้มีปุ่มกดอะไรเลยควบคุมผ่านรีโมทนะครับแล้วก็ไฟออกตรงนี้เป็นแจ็คกันน้ำนะครับมีสัญลักษณ์ QC ตัวนี้ขันแน่นดีนะครับสามารถที่จะปรับมุมได้เลยก็ดูเบสิกนะครับการใช้งานค่อนข้างดีตอบโจทย์รุ่นก่อนที่ผมรีวิวสามารถส่องสว่างได้ทั้งคืนเดี๋ยวรุ่นนี้มาดูกันว่า100วัตต์เนี่ยเขาจะมีแบตเพียงพอที่จะสว่าง100วัตต์ได้ทั้งคืนหรือเปล่านะครับส่วนแผงโซลาร์เซลล์สายไฟที่ให้มาเนี่ยจะยาว4เมตรนะครับยาวกว่ารุ่นก่อนนะก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ให้สายไฟมายาวกว่าชาวบ้านนะครับก็โอเคในการเริ่มต้นใช้งานก็ใส่แบตเตอรี่รีโมทครับเราเริ่มด้วยการใส่แบตรีโมทซึ่งก็จะสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับหลังจากใส่แบตแล้วก็น่าจะสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับนี่ผมเปิดแล้วนะปิดนะครับจะเป็นดิมมิ่งนะค่อยๆสว่างนะครับแล้วก็ปิดถ้าเกิดว่าเราควบคุมจะสามารถเปิดปิดได้ถ้าต้องการใช้โหมดออโต้จำเป็นจะต้องเสียบแผงโซลาร์เซลล์ร่วมด้วยนะครับผมก็จะเสียบไฟแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้เขาสามารถที่จะทำงานในโหมดออโต้ได้นะครับในการเสียบแจ็คจะมีช่องให้อยู่แล้วจะเสียบได้ด้านเดียวนะครับแล้วก็หมุนเพื่อที่จะกันน้ำนะครับสังเกตดูเขาจะดีเทคแล้วนะไฟที่เป็นไฟนีออนด้านบนส่องลงมานะครับเขาก็จะมีการบอกว่ามีโวลต์ขึ้นนะสมมุติว่าชาร์จแต่จริงๆชาร์จไม่ได้หรอกเพราะว่าไฟบ้านเนี่ยมันชาร์จไม่เข้าอยู่แล้วแต่ว่ามีการดีเทคว่าโวลต์เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งโหมดนี้เนี่ยถ้าผมใช้งานเป็นโหมดออโต้นะกดออโต้แบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าผมปิดไฟนะสังเกตดูครับ
เขาจะมีดิมมิ่งแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็จะสว่างขึ้นมานะครับตอนนี้ไฟสว่างขึ้นมาแล้วเนื่องจากว่าผมเปลี่ยนเป็นโหมดออโต้นะครับในการใช้รีโมทนะครับรีโมทก็จะมีออนมีออฟแล้วก็มีบวกมีลบรวมถึงด้านบนคือสว่างสุดแล้วก็สว่างครึ่งหนึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่าการสว่างสุดนี่คือเป็นการเพิ่มนะเนี่ยครับสุดแล้วถ้าเกิดว่าผมกดสว่างลดลงด้านล่างก็คือเขาจะลดความสว่างนะดูเหมือนรีโมทเขาจะไม่ได้เหมือนกับรุ่นก่อนนะครับส่วนไฟออโต้ก็กดปุ๊บเนี่ยเขาจะออโต้นะครับออโต้จัดการเข้าใจว่าออโต้นี่คือสว่างสุดเลยถ้าเกิดว่ากดออโต้เมื่อไหร่คือสว่างสุดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นการตั้งเวลาให้สว่าง3ชั่วโมงสว่าง5ชั่วโมงปิดนะครับแล้วก็สว่าง8ชั่วโมงปิดปกติแล้วตั้งเป็นออโต้เลยครับให้เขาทำงานทั้งคืนเนี่ยแหละครับง่ายดีกดปุ่มปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำงานแบบอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะครับถ้าเกิดเขาเจอว่าเปิดไฟมีแสงเขาก็จะดับตัวเองนะครับโอเคสักพักหนึ่งนะครับประมาณ10 วินาทีเขารวบรวมแล้วเจอว่าไฟเปิดเขาก็จะดับตัวเองนะครับสัญลักษณ์การชาร์จสังเกตดูไฟวิ่งแบบนี้คือไฟแผงเขาเจอว่ามีแสงเขาก็จะพยายามชาร์จนะครับแต่ว่ามันก็แค่โวลต์ขึ้นแต่กระแสไม่มานะครับเนื่องจากว่าความเข้มแสงน่าจะไม่พอแต่เขาก็สามารถที่จะทำงานอัตโนมัติได้การตรวจสอบอัตโนมัติว่ามีแสงหรือไม่มีแสงจะตรวจสอบจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นตัววัดแสงถ้ามีกระแสไฟวิ่งมานิดหน่อยหรือว่ามีความต่างศักย์เกิดขึ้นมาแสดงว่ามีแสงอะไรประมาณนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์จะเป็นตัวกำหนดผมปิดไฟนะครับตอนนี้คือเดี๋ยวไฟการชาร์จจะหยุดลงนะครับสักพักเห็นไหมครับเขาติดนิ่งแล้วแสดงว่าโวลต์ของแผงลดลงนะครับเขาก็จะติดสว่างขึ้นมาเหมือนกับว่าพอแสงหมดก็ติดสว่างขึ้นมานะครับสมมุติว่าเช้าแล้วแสงมาค่าโวลต์ของแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นตอนนี้โวลต์ของแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นแล้วนะครับสังเกตดูจะมีการกระพริบของตัวนี้แล้วเขาจะดับนี่คือหลักการโซลาร์ไลท์โคมไฟโซลาร์เซลล์ของลูมิล่านะครับการทำงานก็จะประมาณนี้สังเกตดูแผงโซลาร์เซลล์ทางขวาตัวใหม่100วัตต์จะใหญ่กว่าแผงทางซ้ายขนาด65วัตต์นะครับผมติดเอาไว้ที่หลังคาแบบนี้กับแผงใหญ่นะคิดว่าสามารถที่จะรับแสงได้ประมาณ6ชั่วโมงทั้งบ่ายเลยนะครับหลังจากนั้นก็เอาตัวโคมไฟมาติดไว้ด้านล่างแทนของเดิมนะครับกะว่าจะให้ตรงนี้สว่างขึ้นเป็น100วัตต์จากเดิม65ก็ถือว่าโอเคครับหลอดไฟค่อนข้างเยอะตอนนี้ชาร์จแล้วนะครับการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 75% เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ทั้งวันเพื่อที่จะให้แบตเต็มแล้วมาดูกันว่าสามารถพ้นทั้งคืนหรือเปล่าผมจะตั้งเป็นโหมดออโต้นะครับลองทดสอบดูอีกทีนึงลองเปิดแล้วก็ลองปิดให้ดูว่าการทำงานค่อนข้างโอเคสามารถตรวจจับแสงผ่านแผงโซลาร์เซลล์ได้แล้วผมก็จะตั้งเป็นโหมดออโต้ครับกดออโต้สุดท้ายแบบนี้นะครับเขาจะเข้าสู่โหมดออโต้แล้วผมก็ใช้กล้องลินดูตัวนี้ในการที่จะดูว่าเขาสามารถที่จะเปิดไฟทั้งคืนได้หรือเปล่าค่อยๆสุ่มมาดูนะครับดูความผิดปกติดูความสว่างแล้วก็ดูว่าเขาเปิดปิดเวลาไหนนะครับผสมกับกล้อง CCTV ที่ผมมีนะตอนนี้เขาชาร์จมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มเนี่ยถือว่าพร้อมใช้งานนะครับมาดูว่าเขาจะชาร์จเต็มหรือเปล่าตอนเย็นแล้วครับตอนนี้ก็ชาร์จเต็มแล้วสังเกตดูไฟไม่วิ่งนะครับก็เป็นการยืนยันว่าชาร์จแค่ครึ่งวันก็เต็มผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเขาเต็มตั้งแต่กี่โมงนะก็ถือว่าเต็มแล้วสามารถที่จะวัดแสงทั้งคืนว่าสามารถสว่าง100วัตต์ได้ทั้งคืนหรือเปล่านะครับตกเย็นหลังจากที่มืดเขาก็จะติดสว่างขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้ผมก็ยืนยันนะครับผมติด100วัตต์นะตามที่เห็นตัวนี้100วัตต์ที่ติดไว้ตั้งแต่กลางวันนะครับหลังจากนั้นก็มามอนิเตอร์ด้วยกล้องครับก่อนอื่นมาทดสอบแสงก่อนครับว่าแสงเข้าสว่างเพียงพอแล้วก็มากกว่า65วัตต์หรือเปล่าสังเกตดูนะครับแสงสว่างค่อนข้างจ้าพอสมควรทางซ้ายมือนะก่อนหน้านี้65วัตต์สว่างน้อยกว่านี้สังเกตดูด้านล่างแสงสว่างมากๆนะครับเมื่อเทียบกับโซลาร์เซลล์ทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งาน100วัตต์เนี่ยถือว่าสว่างจ้าด้วยซ้ำไปนะครับถ้าจ้าแบบนี้ทั้งคืนจนถึงเช้าถือว่าเยี่ยมครับน่าจะออกแบบมาได้ดีมาดูกันว่าเขาจะสามารถพ้นทั้งคืนไปหรือเปล่าผมมอนิเตอร์ตอนเริ่มต้นนะครับสังเกตดูเวลาวิ่งนะตอนนี้4 ทุ่มนะครับกล้องลินดูก็มอนิเตอร์ชัดเจนว่าโคมไฟเปิดนะครับแล้วก็ส่องสว่างมายังแท้งน้ำสีเทานะครับ
ผมมาดูย้อนหลังผ่านกล้อง CCTV นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณตี 1แต่กล้องของผมเร็วกว่า1ชั่วโมงก็ประมาณเที่ยงคืนพอดีนะครับตอนนี้เวลาผ่านมาถึงประมาณตี 2นะครับแสงสว่างก็ยังเยอะอยู่ยังจ้าอยู่สังเกตที่บริเวณแท้งน้ำสีเทานะครับเทียบกับหลอดไฟทางขวาซึ่งหรี่ลงแล้วนะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณตี 4ครับหลอดไฟยังสว่างอยู่นะบริเวณแท้งน้ำก็ยังสว่างจ้าเหมือนเดิมนะครับผ่านมาถึงประมาณ6โมงเช้าแสงเริ่มมาแล้วด้านนอกนะครับตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่นะอีกสักครู่คิดว่าคงจะดับนะครับผมกำลังจะเลื่อนหาเวลาที่ไฟดับปรากฏว่าดับพอดีนะครับสังเกตดูว่าแสงด้านนอกมาไฟก็ดับเป็นโคมไฟที่น่าใช้งานนะครับถือว่าโอเคมากๆกับโซล่าเซลล์100 วัตต์จาก Rubira รุ่นนี้ท่านใดต้องการสินค้าก็ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับหากมีข้อสงสัยต้องการทดสอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ